แต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ผู้ทรงชันสูตรจิตใจและทรงทราบทุกสิ่งบัดนี้ลูกสำนึกถึงความผิดบาปที่ได้กระทำและขอสารภาพต่อพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอภัยความผิดบาปแก่ลูกขอโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระและยกโทษแก่ลูกขอเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดช่วยให้ลูกมีกำลังเอาชนะความบาปที่เกาะกุมชีวิตเพื่อลูกจะไม่หลงทำความผิดบาปนั้นอีกขอโปรดชำระลูกให้สะอาดลูกทูลขอด้วยหัวใจที่สำนึกผิดอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน